สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาซ่อมเตารีดของยี่ห้อฟิลิปนะครับอาการเสียที่ลูกค้าแจ้งนะครับลูกค้าแจ้งว่าเสียบปลั๊กแล้วไฟกระพริบเลยนะครับกดสั่งงานที่ตัวเครื่องอะไรไม่ได้สักอย่างเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเทสเครื่องดูก่อนครับเราจะมาทำการเทสเครื่องดูนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเสียบปลั๊กไฟนะครับสังเกตนะครับเสียบปลั๊กไฟแล้วไฟที่ปุ่ม power นะครับกระพริบเลยนะครับตามภาพนะครับถอดปลั๊กนะครับเสียบใหม่นะครับตัวนี้ไฟกระพริบเลยนะครับถอดปลั๊กอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเสียบใหม่นะครับตัวนี้ไฟกระพริบตลอดเลยนะครับปกติแล้วถ้าเราเสียบปลั๊กไฟที่ปุ่ม power ตัวนี้จะไม่ติดนะครับยกเว้นเราเปิดในส่วนของตัวปุ่ม power ก่อนนะครับไฟถึงจะติดถ้าเสียบปลั๊กแล้วไฟที่บอร์ด power ติดกระพริบอย่างนี้นะครับก็แสดงว่าตัวมีนบอร์ดนะครับมีปัญหาเนี่ยนะครับตัวนี้เครื่องฟ้องให้ตรวจสอบในส่วนของตัวหน้าเตานะครับบอกว่าในส่วนของตัวซุดหน้าเตาตัวนี้นะครับร้อนเกิน200องศานะครับทำให้ไฟตัวนี้กระพริบนะครับก็คือเกิด error code นะครับขึ้นมาในส่วนนี้แต่เราต้องแกะภายในตัวเครื่องก่อนนะครับว่าภายในตัวเครื่องตัวนี้บอร์ดอะไรโลนในส่วนของตัวน้ำหรือเปล่านะครับถ้าน้ำรั่วไปโลนในส่วนของตัวบอร์ดนะครับตัวนี้ก็จะเกิดอาการนี้เหมือนกันนะครับก็คือมีนบอร์ดเสียนะครับตัวนี้ต้องเปลี่ยนทั้งมีนบอร์ดนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับถ้าอาการนี้เดี๋ยวผมจะพาแกะตรวจสอบภายในตัวเครื่องนะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับทำไมไฟกระพริบตลอดผมจะพาแกะตัวเครื่องนะครับน็อต6ตัวครับถอดน็อตอีก2ตัวครับน็อตด้านบนอีก3ตัวครับจากนั้นนำโครงบนออกครับถอดสายท่อน้ำออกก่อนครับถอดสายแพร่ออกก่อนครับถอดน็อตออกก่อนครับ6ตัว
ำโครงออกครับถอดน็อตอีก1ตัวครับนำโครงด้านข้างออกครับนำโครงตัวเครื่องออกครับนี่คือด้านในของตัวเครื่องนะครับเราจะมาดูก่อนว่ามีคราบน้ำรั่วหรือเปล่านะครับให้สังเกตในส่วนของตัววาล์วน้ำนะครับตัวนี้มีคราบน้ำรั่วนะน่าจะรั่วมาจากท่อยางตรงนี้นะครับท่อยางน่าจะแตกนะครับสาเหตุที่ทำให้ไฟกระพริบทำให้บอร์ดเสียน่าจะเกิดจากในส่วนของตัวท่อยางแตกเวลาลูกค้าใช้งานนะครับตัวน้ำนี่ก็จะรั่วไปโดนในส่วนของตัวบอร์ดด้านในนะครับทำให้ในส่วนของตัว CPU โดนน้ำทำให้ตัว CPU เสียเองนะครับอาการเสียบปลั๊กแล้วไฟกระพริบที่บอร์ด power ตลอดนะครับอาการนี้เครื่องฟ้องว่าในส่วนของตัวหน้าเตาก็คือฮีเตอร์หน้าเตานะครับร้อนเกิน200องศานะครับทำให้เกิดโอเวอร์โค้ดนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำรั่วที่ตัวเครื่องนะครับทำให้ไปรั่วในส่วนของตัวบอร์ดและทำให้บอร์ดเสียนะครับสมมติว่าเราแกะภายในตัวเครื่องดูแล้วไม่มีน้ำรั่วด้านในของตัวเครื่องนะครับให้เรามาตรวจสอบสายไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีเตอร์หน้าเตานะครับให้เราถอดสายสีน้ำตาลเส้นเล็กนะครับแล้วก็สายสีน้ำเงินเส้นเล็กตัวนี้คือไฟที่จ่ายไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีเตอร์หน้าเตานะครับให้ตั้งมิเตอร์นะครับอยู่ที่คูณ1ครับให้ทำการวัดสาย2สายนะครับสายที่เราถอดออกจากวงจรนะครับให้สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับตัวนี้ขึ้นประมาณ16โอห์มนะครับก็แสดงว่าในส่วนของตัวโทโมฟิลที่หน้าเตาไม่ขาดฮีเตอร์ที่หน้าเตาไม่ขาดนะครับผมจะใช้มิเตอร์ดิจิตอลวัดอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับให้ตั้งมิเตอร์ดิจิตอลนะครับอยู่ที่ย่านโอห์มวัดความต้านทานนะครับวัด2สายเหมือนเดิมนะครับคือสายสีน้ำตาลที่เราถอดไว้แล้วก็สายสีฟ้าสังเกตตัวเลขดิจิตอลนะครับตัวนี้ขึ้น66โอห์มนะครับก็แสดงว่าหน้าเตามีความต้านทานโทโมฟิลหน้าเตาไม่ขาดฮีเตอร์หน้าเตาไม่ขาดนะครับถ้าวัดได้อย่างนี้แสดงว่าสุดหน้าเตาปกตินะครับถ้าเราวัดสาย2สายแล้วนะครับตัวนี้ไม่มีความต้านทานก็ให้เราไปตรวจสอบในส่วนของตัวโทโมฟิลที่หน้าเตาว่าโทโมฟิลขาดหรือเปล่าหรือในส่วนของตัวฮีเตอร์ที่หน้าเตาขาดหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าโทโมฟิลที่หน้าเตาขาดให้เราตรวจสอบในส่วนของตัวเซ็นเซอร์หน้าเตาด้วยคือตัว NTC นะครับมันมีความต้านทานหรือเปล่าความต้านทานเท่าไหร่เวลาเจอกับความร้อนแล้วมีความต้านทานต่ำลงหรือเปล่านะครับสรุปอาการเครื่องนี้นะครับโทโมฟิลหน้าเตาไม่ขาดตัวฮีเตอร์หน้าเตาไม่ขาดเกิดจากในส่วนของตัวน้ำรั่วไปล้นในส่วนของตัวบอร์ดนะครับทำให้ในส่วนของตัวบอร์ดพังนะครับเดี๋ยวจะพาแกะรูตัวบอร์ดนะครับว่าโลนน้ำเยอะหรือเปล่านะครับหรือโลนแค่ละอองน้ำนะครับผมจะพาแกะดูตัวบอร์ดนะครับถอดสายก่อนตัวนี้คือสายไฟที่ต่อไปเลี้ยงในส่วนของตัวบอร์ดด้านหน้านะครับ
อดในส่วนของตัวสายเซ็นเซอร์น้ำออกก่อนครับสายเซ็นเซอร์หม้อต้มถอดน็อตออกก่อนครับ3 ตัวถ้าสมมติถอดแล้วกลัวจำสายไม่ได้ครับกรุณาถ่ายรูปไว้ด้วยนะครับไม่ต้องโทรสอบถามผมนะครับถอดสายเซ็นเซอร์ที่หม้อต้มครับเดี๋ยวเรามาดูบอร์ดกันนะครับว่าโดนน้ำหรือเปล่าตัวนี้ไม่มีคราบน้ำที่บอร์ดนะครับบอร์ดน่าจะโดนพวกละอองน้ำนะครับเวลาใช้งานตัวนี้ต้องเปลี่ยนยกบอร์ดเลยนะครับถ้าไม่อยากเปลี่ยนยกบอร์ดก็เปลี่ยนในส่วนของตัว CPU ก็คือตัวนี้นะครับแจ้งก่อนนะครับเครื่องรุ่นนี้บอร์ดปิ้นซอบหลวมนะครับพวกขาดีเลย์และขาอุปกรณ์ตัวเล็กๆนะครับตัวนี้ซอบหลวมนะครับเมื่อหลวมอาการที่เกิดขึ้นก็คือใช้งานสักพักหนึ่งเครื่องตัดดับเองนะครับและเปิดเครื่องก็สามารถใช้งานได้ปกติเวลาใช้งานอีกสักพักหนึ่งเครื่องก็ตัดดับนะครับอาการที่เกิดขึ้นนะถ้าในส่วนของตัวดีเลย์หรือในส่วนของตัวขาอุปกรณ์อื่นๆหลวมนะครับตัวนี้ผมก็จะพาเปลี่ยนในส่วนของตัวแผงควบคุมก็คือแผงนี้นะครับในส่วนของตัวโซเลนอยด์วาล์วนะครับผมจะพาถอดบอร์ดออกจากวงจรก่อนนะครับถอดน็อตอีก2 ตัวนะครับนำโครงพลาสติกออกก่อนนะครับถอดสายไฟออกก่อนนะครับสายไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มตัวนี้สายไฟ AC นะครับถอดสายกาวก่อนครับจากนั้นถอดสายไฟที่มาเลี้ยงในส่วนของตัวปั๊มน้ำตัวเล็กออกก่อนครับสายไฟที่ถอดออกนะครับต้องใส่ให้ถูกขั้วนะครับเกี่ยวกับตัวปั๊มน้ำไม่งั้นปั๊มน้ำไม่ทำงานนะครับสายไฟที่ต่อมาเลี้ยงปั๊มน้ำตัวใหญ่ถอดออกด้วยครับสายไฟวาล์วตัวเล็กนะครับสายไฟที่ต่อมาเลี้ยงวาล์วตัวใหญ่ครับตัวนี้เราก็จะถอดในส่วนของตัววงจรออกเรียบร้อยแล้วนะครับถอดสายแพรตัวนี้ออกด้วย
ผมจะพามาถอดในส่วนของตัวโซลานอยด์วาล์วน้ำออกจากวงจรนะครับถอดน็อตอีก2 ตัวนำแคมล็อกสายออกก่อนนะครับตัวนี้ผมจะใช้แคมล็อกสายตัวใหม่นะครับเอาท่อยางออกก่อนนะครับนำแคมล็อกสายออกก่อนครับนำท่อยางออกก่อนนะครับถอดออกจากวงจรแล้วนะครับ ในส่วนของตัวคอยวาล์วผมจะพาเปลี่ยนวาล์วน้ำตัวใหม่เข้าไปในวงจรนะครับวาล์วน้ำที่สั่งซื้อมาจะมาสักชุดอย่างนี้เลยนะครับใส่ตัวแคมล็อกสายก่อนนะครับส่วนผ้าเทปสีขาวๆนี่นะครับให้คลายออกก่อนนะครับใส่เข้าไปในหม้อต้มนะครับจากนั้นทำการล็อกสายให้เรียบร้อยครับจากนั้นใส่ในส่วนของตัวพลาสติกก่อนนะครับใส่แคมล็อกสายครับใส่ในส่วนของตัวท่อยางครับ
ทำการล็อกสายให้เรียบร้อยครับใส่พลาสติกเข้าที่ให้เรียบร้อยครับจะยึดน็อตอีก2 ตัวครับจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนในส่วนของตัวบอร์ดเข้าวงจรให้เรียบร้อยครับจากนั้นผมจะเปลี่ยนในส่วนของตัวบอร์ดตัวใหม่เข้าไปในวงจรนะครับใส่ในส่วนของตัวสายไฟก่อนนะครับใส่สายไฟที่มาเลี้ยงในส่วนของตัวปั๊มน้ำตัวเล็กก่อนครับสายไฟที่มาเลี้ยงในส่วนของตัวคอยวาล์วตัวเล็กนะครับสายไฟที่มาเลี้ยงในส่วนของตัวปั๊มน้ำตัวใหญ่ครับคอยวาล์วตัวใหญ่ครับสายปั๊มน้ำตัวใหญ่ครับสายไฟที่มาเลี้ยงในส่วนของตัวปั๊มน้ำตัวเล็กครับสายไฟที่มาเลี้ยงในส่วนของตัวคอยวาล์วตัวเล็กครับสายไฟที่มาเลี้ยงในส่วนของตัวคอยวาล์วตัวใหญ่ครับใส่ในส่วนของตัวสายกาวครับจากนั้นใส่ในส่วนของตัวโครงพลาสติกครับยึดน็อตที่บอร์ดอีก2 ตัวครับทำการยึดน็อตที่บอร์ดอีก3 ตัวครับใส่ในส่วนของตัวสายกาวก่อนครับ
ใส่สายไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มก่อนครับใส่สายไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีตเตอร์หน้าเตาครับใส่สายไฟ AC ครับใส่ในส่วนตัวสายเซนเซอร์ครับใส่สายเซนเซอร์น้ำครับใส่สายเซนเซอร์หม้อต้มครับใส่สายไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวสุดหน้าเตาครับทำการจัดสายดูความเรียบร้อยอีกรอบหนึ่งครับใส่สายแพรครับบอร์ดบนเมื่อเราเปลี่ยนในส่วนของตัววาล์วน้ำและบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการประกอบเครื่องอีกรอบหนึ่งครับจากนั้นใส่ในส่วนของตัวโครงเครื่องครับสอดสายขึ้นด้านบนนะครับสายท่อน้ำเลยครับใส่ในส่วนของตัวท่อยางครับใส่ในส่วนของตัวพลาสติกด้านข้างครับจากนั้นทำการยึดน็อตหนึ่งตัวครับใส่ในส่วนของตัวโครงครับใส่สายแพรก่อนนะครับ
ทำการยึดน็อตอีก6ตัวครับจากนั้นใส่ในส่วนของตัวโครงบนครับทำการยึดน็อตอีก3ตัวครับยึดน็อตอีก2ตัวครับทำการยึดน็อตใต้ฐานเครื่องอีก6ตัวครับประกอบตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทำการเทสเครื่องอีกรอบหนึ่งครับหลังจากที่เราประกอบตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทำการเทสเครื่องดูอีกรอบหนึ่งครับทำการเสียบปลั๊กเครื่องครับทำการเปิดในส่วนของตัวเครื่องครับตอนนี้ไฟด้านหน้าตรงนี้ติดแล้วนะครับปั๊มน้ำทำงานแล้ว
ตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำการกดปุ่มจ่ายน้ำตอนนี้วาล์วเล็กทำงานนะครับให้น้ำออกน้อย ตอนนี้วาล์วใหญ่ทำงานนะครับไอ้น้ำออกมากตอนนี้เครื่องสามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับสรุปอาการเสียของเตารีดยี่ห้อฟิลิปนะครับอาการเสียบปลั๊กแล้วไฟกระพริบตัวนี้มีอะไรเสีย2ชิ้นนะครับก็คือในส่วนของตัวบอร์ดเสียและในส่วนของตัวโซเลนอยด์วาล์วเสียนะครับน้ำรั่วขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ